ถ้าคุณลองเดินทางจากอียิปต์ไปเมโสโปเตเมียอินเดียกรีกจีนหรือแม้แต่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้คุณจะพบเรื่องประหลาดอย่างหนึ่งครับทั้งที่ผู้คนเหล่านี้อยู่ห่างกันหลายพันกิโลเมตรพูดกันคนละภาษาและหลายอารยธรรมแทบไม่เคยพบกันเลยแต่พวกเขากลับพร้อมใจกันสร้างเทพแห่งท้องฟ้าเทพแห่งดวงอาทิตย์เทพแห่งสายฟ้าเทพแห่งท้องทะเลและเทพแห่งสงครามที่มีหน้าที่คล้ายกันราวกับทุกคนกำลังเล่าเรื่องเดียวกันนี่คือเรื่องบังเอิญหรือมนุษย์ทั่วโลกกำลังคิดเหมือนกันโดยไม่รู้ตัววันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปในวันที่มนุษย์เริ่มเชื่อในเทพเจ้าเพื่อค้นหาว่าทำไมเทพเจ้าทั่วโลกถึงคล้ายกันอย่างน่าประหลาดยินดีต้อนรับสู่ Just Law ที่ทุกคำถามคือจุดเริ่มต้นของการค้นหาคำตอบแต่ก่อนที่เราจะหาคำตอบว่าทำไมเทพเจ้าของแต่ละอารยธรรมถึงมีหน้าที่คล้ายกันเราลองมองภาพรวมของโลกโบราณกันก่อนครับเพราะไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดคุณจะพบว่าแทบทุกอารยธรรมต่างสร้างระบบของเทพเจ้าขึ้นมาในรูปแบบที่ชวนให้ประหลาดใจผู้ปกครองสวรรค์เมโสโปเตเมียมีอนุกรีกมีซูสอินเดียมีพระอินทร์ส่วนจีนผู้คนเชื่อในเทียนหรือสวรรค์ผู้กุมพลังแห่งดวงอาทิตย์อียิปต์มีวากรีกมีฮีลิโอสญี่ปุ่นมีอามาเทราซุอินเดียมีพระสุริยเทพผู้กุมพลังสายฟ้าและฝนกรีกมีซูสฝั่งนอร์สมีทอร์ส่วนไทยเรามีตำนานมณีเมขลากับรามสูรและพญาแถนผู้ควบคุมมหาสมุทรและสายน้ำกรีกมีโพไซดอนญี่ปุ่นมีวัตสุมิไทยเรามีพญานาคเทพเจ้าแต่ละองค์รับผิดชอบหน้าที่แตกต่างกันราวกับว่าจักรวาลเองก็มีระบบราชการและการบริหารจัดการของมันและบางทีนั่นอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญนี่แหละครับสิ่งที่ทำให้คำถามยิ่งน่าสนใจขึ้นทำไมต้องมีเทพหลายองค์นักประวัติศาสตร์พบคำตอบที่น่าสนใจครับว่ายิ่งสังคมมนุษย์แบ่งชนชั้นและหน้าที่ซับซ้อนมากเท่าไหร่ระบบความเชื่อก็ยิ่งถอดแบบโครงสร้างจากบนโลกขึ้นไปไว้บนฟ้ามากเท่านั้นในเมืองมีกษัตริย์มีขุนนางมีแม่ทัพและมีช่างฝีมือบนฟ้าจึงมีเทพเจ้าที่แบ่งแยกหน้าที่และกุมอำนาจต่างกันออกไปเช่นเดียวกันศาสนาจึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องความหวาดกลัวธรรมชาติอีกต่อไปแต่มันได้กลายเป็นรากฐานของกฎหมายการปกครองและอำนาจเบ็ดเสร็จของอารยธรรมแต่ถึงเราจะเข้าใจแล้วว่าทำไมแต่ละสังคมจึงมีเทพหลายองค์ก็ยังเหลืออีกหนึ่งปริศนาที่ใหญ่กว่าทำไมอารยธรรมที่ไม่เคยพบกันจึงสร้างเทพประเภทเดียวกันขึ้นมา
เหตุใดพวกเขาจึงคิดถึงเทพแห่งสายฟ้าเทพแห่งดวงอาทิตย์และเทพแห่งท้องทะเลได้เหมือนกันอย่างน่าประหลาดนี่คือเรื่องบังเอิญหรือมีบางอย่างที่มนุษย์ทุกคนมีร่วมกันนักมนุษยวิทยานักประวัติศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์ด้านความรู้ความเข้าใจ Cognitive Science หลายคนเสนอว่าความคล้ายกันเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเกิดจากการลอกเลียนกันแต่มนุษย์ทุกแห่งล้วนต้องเผชิญกับธรรมชาติแบบเดียวกันทุกคนกลัวสายฟ้าทุกคนต้องการฝนทุกคนสูญเสียคนที่รักและทุกคนต่างตั้งคำถามเดียวกันใครกำลังควบคุมสิ่งเหล่านี้อยู่เมื่อคำถามเหมือนกันคำตอบที่มนุษย์จินตนาการขึ้นจึงมีแนวโน้มจะคล้ายกันด้วยบางทีสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดอาจไม่ใช่ว่าเทพเจ้าทั่วโลกคล้ายกันแต่มันคือมนุษย์ต่างหากที่คล้ายกันแม้เราจะเกิดกันคนละทวีปแต่เรากลับมีความหวังความกลัวและความสงสัยไม่ต่างกันเราจึงถ่ายทอดเรื่องราวที่คล้ายกันขึ้นมาเพื่ออธิบายโลกใบเดียวกันโดยไม่เคยนัดหมายดังนั้นความคล้ายคลึงของเทพเจ้าทั่วโลกอาจไม่ได้เป็นหลักฐานว่ามีอารยธรรมใดอารยธรรมหนึ่งเป็นต้นกำเนิดของทุกศาสนาแต่อาจเป็นหลักฐานว่ามนุษย์ทุกแห่งบนโลกต่างพยายามอธิบายธรรมชาติเดียวกันและนั่นอาจเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์คล้ายกันยิ่งกว่าเทพเจ้าเสียอีกแต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปมนุษย์ก็เริ่มตั้งคำถามที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมไม่ใช่เพียงว่าใครทำให้ฝนตกแต่มันคือเราควรใช้ชีวิตอย่างไรอะไรคือความดีและความจริงสูงสุดคืออะไรและคำถามชุดใหม่นี้เองที่กำลังจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไปตลอดกาลถ้าเพื่อนๆชอบการเดินทางย้อนเวลากับ Just Law เพื่อค้นหารากฐานของความเชื่อศาสนาและอารยธรรมมนุษย์ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพราะในตอนต่อไปเราจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่าการปฏิวัติทางความคิดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติยุคที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคงจื้อเล่าจื้อพระมหาวีระและเหล่านักปรัชญากรีกต่างถือกำเนิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกันอย่างน่าประหลาดทั้งที่อยู่ห่างกันคนละซีกโลกเหตุใดความคิดของมนุษย์ถึงเปลี่ยนไปพร้อมกันมันคือเรื่องบังเอิญหรือโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่กันแน่และพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ